สวัสดีครับผมพีจากช่องลูลิดอนะครับจากในคลิปของศีลที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าการกระทำของเราในอดีตนั้นจะส่งผลมาจนถึงปัจจุบันนะครับหากใครยังไม่ได้ฟังเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะกลับไปฟังเพื่อเพิ่มความกระจ่างในการรักษาศีลนะแล้วพอกลับมาฟังคลิปนี้จะได้มีความเข้าใจที่มากขึ้นนะครับวันนี้เราจะมาพูดในเรื่องกรรมนะครับกรรมคือการกระทำนะครับ ส่วนผลของกรรมนั้นก็จะส่งผลต่อเนื่องกับเรามาจนถึงปัจจุบันนะครับคือกรรมเนี่ยครับมีอยู่สองประเภทใช่ไหมครับคือกรรมดีและกรรมชั่วใช่ไหมครับเราก็คงเคยได้ยินกันมาคือกรรมดีก็ส่วนของกรรมดีกรรมชั่วก็คือส่วนของกรรมชั่วไม่มีว่าถ้าเราทำชั่วแล้วจะลบล้างความดีที่เราเคยทำหรือทำดีแล้วจะลบล้างความชั่วที่เราเคยทำ แต่ในชีวิตประจำวันของเรานะครับเราทำทั้งดีและชั่วใช่ไหมครับอย่างบางคนบอกว่าเป็นคนเทาๆก็คือทำทั้งดีและไม่ดีผสมกันไปใช่ไหมครับอย่างที่ได้บอกไปในข้างต้นว่าการทำดีไม่ได้ลบล้างผลของความชั่วและการทำชั่วก็ไม่ได้ลบล้างผลของความดีเพราะฉะนั้นเราจึงได้รับผลของทั้งสองอย่างรับส่วนที่เป็นบุญกุศลแล้ว ยังต้องรับในส่วนของกรรมชั่วหรืออกุศลกรรมอีก เพราะฉะนั้นในโลกมนุษย์นี้แล้วคนเราจึงเสวยอยู่สองอย่างคือเสวยผลของกรรมดีและเสวยผลของกรรมชั่วหากพวกท่านลองสังเกตดูดีๆจะพบว่าไม่มีใครเลยที่เกิดมาแล้วเสวยผลของกรรมดีเพียงอย่างเดียวหรือเสวยผลของความชั่วเพียงอย่างเดียวตั้งแต่เกิดจนตายไม่มี ครูบาอาจารย์ของผมท่านสอนไว้ว่ามนุษย์ทุกคนรักสุขเกลียดทุกข์เหมือนกันทุกๆคนเพราะฉะนั้นแล้วทุกๆคนที่เกิดมาเป็นมนุษย์ก็จะใฝ่หาแต่ความสุขเวลารับบุญคือผลของกรรมดีเราก็จะชอบใช่ไหมครับเพราะเราเห็นว่ามันเป็นความสุขแต่พอถึงคราวรับผลของกรรมชั่วใจเรามันก็จะทุกข์ใช่ไหมครับมีความคับแค้นต่อต้านใช่ไหมครับ ยกตัวอย่างเอาง่ายๆก็คืออย่างเราทำงานเราได้เงินหรือโบนัสเราได้เงินมากกว่าปกติเราก็มีความสุขใช่ไหมครับเราก็มีความอิ่มอกอิ่มใจแต่เมื่อใดถ้าหากว่าเราต้องสูญเสียมันไปหรือเราต้องไปจ่ายค่านั่นค่านี่ไอ้นี่เสียไอ้นั่นพังหรือว่าโดนขโมยไปจิตใจของเรามันจะเป็นยังไงครับ ใจของเราจะสามารถมองเห็นว่ามันเป็นธรรมดาได้ไหมครับว่าเสวยบุญแล้วก็ต้องมาเสวยกรรมมันเป็นธรรมดาของโลกใบนี้มันก็ไม่ใช่ไหมครับมันมีแต่ความคับแค้นว่าโอ้ทำไมเราต้องจ่ายไอ้นู่นอีกแล้วต้องจ่ายไอ้นี่อีกแล้วไอ้นู่นก็หายไอ้นี่ก็พังมีแต่เสียกับเสียทั้งนั้นเงินที่ได้มายังไม่ทันได้เอาไปทำอะไรอย่างที่เราต้องการเลยก็ต้องมาเสียกับอะไรก็ไม่รู้บ้าๆบอๆ ใจเรามันก็จมอยู่ในความทุกข์ใช่ไหมครับ เพราะว่าใจเรานั้นยังไม่สามารถรับความเป็นจริงได้ว่าเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเราต้องรับผลของทั้งสองส่วน แล้วในเมื่อใจของเรานั้นยังยอมรับในความเป็นจริงไม่ได้ ใจของเรามันก็เลยคิดจะตอบโต้หรือว่าดิ้นรนหรือเรียกได้ว่ามีกิเลสเข้าสิงใจครับ คือการที่ใจของเรามันไม่ยอมรับในสิ่งที่มันต้องเป็นไปนะครับ สมมุติอีกอย่างหนึ่งคืออย่างไรเดอร์นะครับสั่งอาหารมากินอาจจะได้ของไม่ครบตามที่เราต้องการอาจจะขาดตกบกพร่องนิดหน่อยถ้าอะไรที่มันไม่เหนือบ่ากว่าแรงเราก็ควรจะยอมได้ใช่ไหมครับแต่ในกรณีที่เคยเห็นมาก็มีโทรไปว่าที่ร้านครับหรือว่ากับไรเดอร์เพื่อให้ส่งมาใหม่ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ คือนั้นเพราะเขาคิดว่าเขาจ่ายเงินแล้วเขาต้องได้สิ่งที่เขาต้องการใช่ไหมครับแต่ในความเมตตาล่ะครับเขาก็ขาดใช่ไหมครับทีนี้ทางร้านและทางไรเดอร์ก็เร่งกันแก้ไขและส่งมาใหม่ก็ยังขาดไปอีกรายการอยู่ดีจนเขาต้องยอมแพ้ไปเองครับภาษาชาวบ้านก็คือคนมันจะไม่ได้อะนะยังไงมันก็ไม่ได้ แต่ในระหว่างทางที่เขาต่อว่าคนนั้นต่อว่าคนนี้หรือรายงานไปว่าไรเดอร์คนนี้ไม่ดีร้านไม่ดีสาขานี้ไม่ดีเพื่อให้ได้มาในสิ่งที่เขาต้องการล่ะครับ
สิ่งเหล่านั้นก็เป็นการทำกรรมต่อไปใช่ไหมครับคือเรานั้นเบียดเบียนเขาไปทั่วใช่ไหมครับต่อว่าเขาไปทั่วแล้วพอไปเจอเพื่อนก็ไปเล่าให้เพื่อนฟังอีกถึงความเลวของคนเหล่านี้เพื่อให้เพื่อนนั้นได้เห็นด้วยกับความคิดของเราว่าไรเดอร์นี้เลวไอ้ร้านอาหารนี้เลวอย่าไปอุดหนุนมันทำให้เพื่อนที่เขาอยู่ของเขาดีๆคิดไม่ดีตามเราไปอีก หรือถ้าเราไปโพสต์ลงโซเชียลอีก คนที่มาอ่านก็คิดไม่ดีตามเราไปอีก ตัวเราเองไม่เคยทำอะไรผิดพลาดหรอกครับ เวลาเราทำผิดพลาดแล้ว เราอยากให้คนอื่นต่อว่าเราไหมครับ หรืออยากถูกประจานไหมครับ เราก็ไม่ใช่ไหมครับ เราก็อยากได้รับการให้อภัยใช่ไหมครับ คนอื่นๆก็เป็นเช่นเดียวกับเรานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก่อนที่จะทำอะไรหรือก่อนที่จะว่าใครลองนึกสงสารเขาสักนิดนะครับคิดว่าเราไม่อยากเจอในสิ่งนี้เราก็อย่าทำสิ่งนี้เช่นกันอย่างเราไม่อยากโดนต่อว่าไม่อยากโดนด่าเราก็อย่าด่าคนอื่นครับเพราะกรรมเหล่านี้อย่าคิดว่าเรานั้นจะเลี่ยงไปได้นะครับสักวันหนึ่งเราก็จะต้องรับกรรมเหล่านี้เช่นกันครับหากเราด่าเขาในวันนี้ วันนี้เขาเป็นผู้น้อยเขาไม่สามารถตอบโต้เราได้แต่ในวันใดวันหนึ่งหัวหน้าเราหรือผู้บังคับบัญชาของเราอาจจะด่าเราบ้างก็ได้ครับไม่มีกรรมไหนที่เราไม่ต้องชดใช้นะครับอย่างในสมัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านยังมีพระชนชีพอยู่มีอยู่คราวหนึ่งที่ท่านเกิดกระหายน้ำขึ้นมาอยากจะฉันน้ำท่านก็เลยมีรับสั่งให้พระอานนท์ท่านเอาบาตรไปตักน้ำมา เผอิญว่าท่านก็ไปพบว่าแม่น้ำนั้นตื้นและเกวียน500เล่มก็เพิ่งจะข้ามแม่น้ำไปทำให้น้ำนั้นขุ่นพอพระอานนท์ท่านเห็นว่าน้ำนั้นขุ่นท่านก็เลยกลับมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าอีกครั้งและบอกว่าเวลานี้น้ำนั้นขุ่นมากเพราะว่ามีเกวียน500เล่มเพิ่งจะผ่านไปพระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสว่าอนันทะดูก่อนอานนท์เวลานี้ตถาคตกระหายน้ำมาก จะน้ำใสหรือน้ำขุ่นก็ตามขอให้ได้ดื่มละกัน พระอานนท์ท่านก็กลับไปใหม่คราวนี้ปรากฏว่าเป็นน้ำใส จึงได้ตักน้ำมาถวายพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าท่านก็ได้ฉัน พระอานนท์ท่านเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องอัศจรรย์ท่านก็เลยทูลถามว่าข้าแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เจริญ ตอนที่ข้าพระพุทธเจ้านั้นไปตักน้ำในครั้งแรกข้าพระพุทธเจ้านั้นเห็นเกวียน500เล่มนั้นเพิ่งข้ามไป ทำให้น้ำนั้นขุ่นมาก แต่พอกลับมาเข้าเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพียงประเดี๋ยวเดียว แต่กลับไปอีกทีปรากฏว่าเป็นน้ำใส เป็นเพราะอะไรพระพุทธเจ้าค่ะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ตรัสว่าอนันทะดูก่อนอานนท์สมัยหนึ่งเมื่อตถาคตเกิดเป็นลูกคนจนเป็นลูกชาวนา เวลานั้นเป็นเวลาเที่ยง พ่อแม่ก็ปล่อยควายจากการไถนาให้ลูกพาควายไปกินน้ำลูกชายก็พาควายไปแต่ปรากฏว่ามีน้ำอยู่2 บ่ออยู่ติดกันบ่อหนึ่งเป็นน้ำขุ่นบ่อหนึ่งเป็นน้ำใสพอควายนั้นไปถึงก็ก้มกินบ่อน้ำขุ่นเด็กชายนั้นก็เห็นว่าควายนั้นมีความเหนื่อยมากและมีความดีมากไม่สมควรที่จะได้กินน้ำขุ่นก็เลยดึงสะพายย้ายปากของควายนั้นมากินในบ่อน้ำใส แล้วองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ตรัสว่าอานันทะดูก่อนอานนท์แค่กรรมเพียงแค่เท่านี้ที่ควายนั้นเขาจะกินน้ำขุ่นแต่ตถาคตดึงสายสะพายให้มากินน้ำใสฉะนั้นแล้วในเวลาครั้งแรกที่พระอานนท์ไปจึงปรากฏเป็นน้ำขุ่นจึงทำให้ไม่สามารถที่จะฉันน้ำได้ในครั้งแรกแต่คราวที่2พอพระอานนท์ไปปรากฏเป็นน้ำใส อันนั้นคือส่วนของอานิสงส์ที่ทำให้ควายตัวนั้นได้กินน้ำที่ใสสะอาดทีนี้ละท่านผู้ฟังทุกท่านทุกท่านจะเห็นว่าบุญหรือกรรมเพียงเล็กน้อยก็ย่อมส่งผลไม่ว่าท่านจะมีฐานะเป็นอย่างไรจะรวยจะจนจะเป็นกษัตริย์หรือแม้แต่พระพุทธองค์เองพระองค์ก็แสดงให้เห็นว่าไม่มีใครนั้นที่จะหนีไปจากกฎแห่งกรรมได้แม้จะเป็นสิ่งเล็กน้อยเพียงใด การกระทำทุกๆอย่างก็จะย้อนกลับมาสู่เรา เราทำดีก็ย้อนมาส่งผลดีแก่เรา เราทำไม่ดีสิ่งที่ไม่ดีนั้นก็จะย้อนกลับมาสู่เรา ไม่วันใดก็วันหนึ่ง
ไม่ชาติใดก็ชาติหนึ่งผลของกรรมต่างๆที่พวกท่านนั้นเคยได้รับในชาตินี้ล้วนเป็นผลของกรรมที่ท่านได้กระทำไว้ทั้งนั้นแต่ว่าพอมาชาตินี้แล้วเราลืมแล้วถูกไหมครับลืมแล้วว่าเคยทำอะไรลงไปบ้างใช่ไหมครับเอ้ยฉันอยู่ของฉันดีๆพวกเธอมาทำฉันทำไมแล้วใจของเรามันก็เป็นทุกข์ใช่ไหมครับใจของเรามันเป็นทุกข์เพราะยังยอมรับไม่ได้ ยอมรับไม่ได้ว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้นั้นเกิดเพราะกรรมคือการกระทำของเราในอดีตส่งผลย้อนมาสู่เราในปัจจุบันดังนั้นก่อนจะทำอะไรก่อนจะว่าใครหรือก่อนจะทำร้ายใครจะกับคนด้วยกันเองก็ดีหรือกับสัตว์ก็ดีลองคิดดีๆกันก่อนนะครับฝึกใช้พรหมวิหารสี่ให้มากขึ้นและให้ถูกต้องมากขึ้นนะครับฝึกให้เป็นอารมณ์ คือทรงพรหมวิหารสี่อยู่ในใจเป็นอารมณ์ปกติครับคือชีวิตประจำวันทำอะไรเดินเหินหรือไปพบปะใครก็ทรงพรหมวิหารสี่ไว้ในใจอยู่ตลอดครับในช่วงแรกๆยังทรงไว้ได้ไม่นานล่ะครับเดี๋ยวก็ลืมแต่ว่าการฝึกก็คือค่อยๆฝึกให้ใจของเรามันชินกับพรหมวิหารสี่แล้วเราจะสามารถทรงอยู่ในพรหมวิหารสี่ได้ยาวนานขึ้น ยาวนานขึ้นจนเป็นปกตินิสัยครับและเมื่อเวลาที่เรานั้นสามารถที่จะทรงพรหมวิหารสี่ได้เป็นปกตินิสัยแล้วการทำให้ศีลห้านั้นบริสุทธิ์ก็ไม่ใช่เรื่องยากแต่อย่าเผลอใช้ผิดนะครับเช่นอย่าเผลอไปบังคับคนอื่นแล้วบอกว่าเมตตานะครับอย่างเราเห็นว่าสิ่งนี้ดีสิ่งนั้นดีก็เลยบังคับให้เขาทำในสิ่งที่เราเห็นว่าดีหรือเป็นในสิ่งที่เราเห็นว่าดี เพราะสิ่งที่เราเห็นว่าดีนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่เขาไม่ปรารถนาใช่ไหมครับเราก็ไปขัดใจเขาลองคิดในมุมกลับกันเราเองก็ไม่ชอบถูกบังคับใช่ไหมครับเราก็อยากจะทำอะไรอย่างที่เราชอบใช่ไหมครับจะต้องอาศัยการพิจารณาโดยเอาใจเราไปใส่ใจเขาเอาใจเขามาใส่ใจเราดูว่าอันเนี้ยเราชอบไหมหากเราไม่ชอบเราก็อย่าทำกับผู้อื่นแม้ว่าจะเป็นคนก็ดีหรือเป็นสัตว์ก็ดี เพราะว่าทั้งเราและเขาก็รักสุขเกลียดทุกข์ไม่ต่างกัน แต่เราสามารถที่จะชี้แนะหรือแนะนำได้นะครับ แต่ต้องให้เขานั้นเป็นผู้ที่ตัดสินใจเองครับ ถ้าหากผู้ที่เราแนะนำนั้นไม่ได้เชื่อฟังเราหรือว่าไม่ได้อยากปฏิบัติตามเราว่าเขานั้นยังมีกรรมเก่าที่ส่งผลอยู่เลยทำให้เขานั้นไม่สามารถก้าวออกมาจากสิ่งที่ตัวเองเป็นหรือเผชิญอยู่ได้ นี่คือการใช้อุเบกขาที่ถูกต้อง คือเรามีความเข้าใจในตัวเขา และความเมตตาของเราที่คิดจะช่วยเหลือเขาก็ยังมี แต่ในเวลาที่กรรมเก่าของเขานั้นยังส่งผลอยู่ ตอนนี้เรายังไม่สามารถช่วยเหลืออะไรเขาได้ ถ้าเราสามารถเข้าใจได้แบบนี้ ใจของเราก็จะสามารถวางเฉยลงได้ คืออุเบกขา ทีนี้ละท่านผู้ฟังทุกท่าน และนอกจากผลของกรรมที่ทำให้เราทุกข์แล้วเรายังมีทุกข์จากการเกิดมามีร่างกายหรือเกิดมาเป็นมนุษย์อีกไม่ว่าจะร่างกายของคนหรือร่างกายของสัตว์หรือแม้แต่สิ่งของต่างๆก็ดีล้วนมีแต่ความไม่เที่ยงทุกอย่างที่เกิดขึ้นบนโลกมนุษย์นี้มีการเกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงในท่ามกลางและดับสลายไปในที่สุด จากการเกิดเป็นมนุษย์คือเกิดมาเป็นเด็กเปลี่ยนแปลงเข้าสู่วัยรุ่นเปลี่ยนแปลงเข้าสู่ความเป็นผู้ใหญ่จากผู้ใหญ่ก็เปลี่ยนแปลงเข้าสู่วัยชราสุดท้ายก็คือความตายเหมือนกันหมดเพียงแต่ว่าร่างกายตายไปแต่จิตใจของเราไม่ได้ตายไปด้วยเพราะร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราการเกิดมีร่างกายเป็นทุกข์ความหิวเป็นทุกข์ความกระหายเป็นทุกข์ความเจ็บเป็นทุกข์ การปรารถนาและไม่สมหวังก็เป็นทุกข์ การพัดพรากจากของหรือคนที่รักเป็นทุกข์ กิจการงานเป็นทุกข์ การป่วยก็เป็นทุกข์ การตายก็เป็นทุกข์ ให้เราคิดว่าเราไม่ต้องการร่างกายแบบนี้อีก ในครั้งนี้หากร่างกายนี้ตายลง เราไม่ขอกลับมามีร่างกายอีก นั่นคือนิพพานเพราะนิพพานนั้นเป็นดินแดนที่เรานั้นอยู่โดยที่ไม่ต้องอาศัยบุญและกรรมเป็นตัวกำหนด สามารถอยู่ได้ไปตลอดกาลตลอดสมัยตราบใดที่เรานั้นยังไม่ถึงซึ่งพระนิพพาน
เรายังต้องอาศัยส่วนของกรรมดีและกรรมชั่วคือกุศลกรรมและอกุศลกรรมนั้นจะเป็นตัวกำหนดว่าเมื่อนี้เราจะได้รับผลของกรรมดีนะเมื่อนี้เราจะได้รับผลของกรรมชั่วนะอันนี้คือสภาพของการเป็นมนุษย์ใช่ไหมครับและถึงแม้เราจะได้ไปอยู่ในดินแดนของสวรรค์หรือดินแดนของพรหมก็ยังต้องอาศัยส่วนของบุญกุศลใช่ไหมครับการเป็นเทวดานางฟ้าหรือพรหมนั้นจึงมีอายุไขเมื่อสิ้นอายุไขแล้วก็จะต้องเคลื่อนไปในภพภูมิอื่นคือเมื่อหมดบุญจากการเป็นเทวดานางฟ้าหรือพรหมแล้วบางท่านก็อาจจะไปต่อที่อบายภูมิก็ได้ครับเพราะตอนเป็นเทวดานางฟ้าหรือพรหมนั้นเราได้เสวยผลของความดีใช่ไหมครับพอเสร็จแล้วเราก็ต้องไปเสวยผลของความชั่วต่อในอบายภูมิอันมีนรกเปรตอสุรกายและสัตว์เดรัจฉานเป็นต้นครับกว่าจะได้กลับมาเป็นมนุษย์อีกทีหนึ่งแทบจะลืมเลยครับนานมากๆอย่างชาติหนึ่งในโลกมนุษย์นี้นานไหมครับก็นานนะถ้าเราอยู่จนครบอายุไขแล้วยิ่งถ้าเป็นเวลาที่เราต้องทุกข์ทรมานมันก็ยิ่งรู้สึกนานเข้าไปอีกใช่ไหมครับอันนี้ยังไม่พูดถึงนรกนะครับพูดถึงว่าถ้าเราเป็นเปรต500ชาติอสุรกายอีก500ชาติเป็นสัตว์เดรัจฉานชนิดต่างๆอีก500ชาติเราไหวไหมครับกว่าจะได้กลับมาเป็นมนุษย์อีกพอได้กลับมาเป็นมนุษย์มามีร่างกายอีกกลับมาทุกข์อีกก็ทำชั่วอีกก็กลับไปเวียนว่ายตายเกิดอีกไปลงอบายภูมิอีกเป็นอย่างนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าสิ่งนี้เรียกว่าวัฏฏะสงสารนะครับคือการเวียนว่ายตายเกิดทีนี้แหละท่านผู้ฟังทุกๆท่านหากท่านผู้ฟังนั้นอยากที่จะหนีทุกข์เหล่านี้มีทางเดียวคือพระนิพพานองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่าพระนิพพานเป็นดินแดนที่มีความสุขอย่างยิ่งพระนิพพานนั้นคือความว่างอย่างยิ่งว่างนี้ไม่ใช่ไม่มีอะไรเลยนะครับคือว่างจากกิเลสตัณหาทั้งปวงครับว่างจากกิจการงานทั้งปวงเพราะไม่ต้องมาหาเลี้ยงชีพอีกแล้วใช่ไหมครับความเจ็บป่วยก็ไม่มีใช่ไหมครับเพราะไม่ได้อาศัยร่างกายการพัดพรากก็ไม่มีพระนิพพานเป็นดินแดนที่สามารถอาศัยอยู่ได้ตลอดกาลตลอดสมัยเรียกได้ว่าสิ่งที่ทำให้เราเป็นทุกข์นั้นไม่มีในดินแดนของพระนิพพานพระนิพพานนั้นจึงเป็นดินแดนที่มีความสุขอย่างยิ่งหากผู้ใดที่ฟังมาจนถึงตอนนี้แล้วปรารถนาที่จะปฏิบัติเพื่อพระนิพพานองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงแนะนำเอาไว้ว่าให้ละความชั่วที่เรียกว่าสังโยชน์นั้นอย่างน้อย3 ประการอันเป็นอารมณ์ของพระโสดาบันการเป็นพระโสดาบันนั้นจะสามารถปิดประตูอบายภูมิได้คือไม่มีอบายภูมิเป็นที่ไปอย่างแน่นอนโดยให้เราหันมาเริ่มรักษาความดี3 ประการคือ1เคารพพระรัตนตรัยจริงคือมีความเคารพรักในพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์2คือรักษาศีล 5ให้บริสุทธิ์จนเป็นปกตินิสัยโดยอาศัยพรหมวิหาร4มาพิจารณาคุมศีล3คือเราไม่ต้องการมีร่างกายแบบนี้อีกหากร่างกายนี้ตายลงเมื่อไหร่เราขอเข้าถึงซึ่งพระนิพพานสุดท้ายนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ปฏิบัติอยู่ก็ดีผู้ที่ยังไม่ได้ปฏิบัติก็ดีหรือผู้ที่เริ่มหันมาสนใจการปฏิบัติก็ดีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกๆประการนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย